อยากได้รูปอะไรแล้วนี่เรามาย้อมรูปดาวกันนะ ตามคำขอนะ อันนี้เราก็มีเสื้อขาวชุบซิลิเกต1 ตัว แล้วก็มาพับหาจุดกึ่งกลางเสื้ออะไรกับอะไรมาชนกันจับให้มันเท่ากันแฉกมันจะได้เท่ากันอยากได้รูปอะไรเราก็วาดตามนั้นแล้วก็จับตามรูปได้เลยนะคนทำก็มัดไม่ค่อยเก่งได้ดาวมาแล้วทีนี้ข้างๆเราก็จะเป็น ก็ขยำมันนะข้างๆ
แบบประมาณนี้แหละก้อนเมฆมันจะไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เดาเอาว่าเป็นก้อนเมฆนี่นะเดี๋ยวไปลงสีกันนี่ดาวแล้วก็จุดนี้เลยเหลืองนี่แล้วก็ห่อดาวไว้ก่อนก้อนเมฆมันจะมีฟ้านิดนี่จินตนาการไปเรื่อยๆ
ถุงหมักทิ้งไว้1 คืนแต่ถ้าแดดดีๆนะใส่ถุงแล้วไปตากแดดได้ มันจะประหยัดเวลามาตักกันเลยเอาน้ำใส่ให้เห็นเลยนะ จะได้รู้ไม่ได้ใส่อะไรลงไปมันเยอะตัวเดียวน้อยอยู่โอเคพอตักกันเลยนะรู้โอ้ยน่าสงสารจังเลยดาวดวงน้อยลุ้นขึ้นลดลงน้ำนะตกไหมน้ำนะหากว่าใส่อะไรในน้ำ2 ก็เลี่ยมแล้วแล้วเต้วน้ำที่ 3โชว์การว่าทำแล้วสีไม่ตกนะไม่ได้โชว์ว่ามัดสวยไม่สวยนะมัดไม่ค่อยสวยหรอกโชว์เรื่องสีค่ะใจไหมคะคนที่ขอมาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ